Welcome to Dr. M Podcast สวัสดีครับพบกับรายการ Dr. M Podcast เรื่องเล่าสุขภาพดีกับผมหมอแอมนายแพทย์ตนุพลวิรุณหการุณนะครับอาทิตย์นี้ครับหมอกลับมาพบท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านนะครับในชื่อตอนที่หลายๆคนเนี่ยน่าจะสนใจนะครับแล้วก็อยู่ใกล้ตัวคนเราเนี่ยมากๆเลยนะครับใกล้ตัวพวกเรามากๆก็ชื่อตอนที่ว่าส้มตำเต็มคำบำรุงสุขภาพนะครับขึ้นชื่อว่าส้มตำนะครับคงจะเป็นเมนูโปรดของหลายๆท่านแน่นอนนะครับแล้วก็เป็นเมนูโปรดของหมอแอมด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นคนไทยที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยหมอเชื่อว่าทุกคนต้องเคยกินนะจะชอบเผ็ดมากหรือเผ็ดน้อยนะครับแล้วก็คนไทยที่อาศัยอยู่ในต่างประเทศเนี่ยก็ต้องคิดถึงส้มตำแน่นอนนะครับบางคนกินกันหลายวันต่ออาทิตย์เลยทีเดียวนะวันนี้หมอก็เลยอยากจะมาทำนะครับเนื้อหาสาระเนี่ยเกี่ยวกับส้มตำดูซิว่าเจ้าส้มตำเนี่ยประวัติความเป็นมาเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับและที่กินกันเนี่ยแพร่หลายฮิตมากเลยเนี่ยในบ้านเราเองเนี่ยมีคุณประโยชน์อย่างไรบ้างนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับหมอแอมและทีมงานดรแอมทีมเนี่ยก็เลยรวบรวมนะครับเนื้อหาสาระมาเล่าให้ฟังกันว่าส้มตำเนี่ยมีคุณประโยชน์อย่างไรบ้างในแต่ละจานที่เราทานเข้าไปนะครับขึ้นชื่อว่าส้มตำเนี่ยแค่เริ่มต้นเนี่ยก็เริ่มรู้สึกแซ่บแล้วใช่ไหมครับนะเดี๋ยวนี้เรามาคุยกันครับว่าแต่ละสิ่งแต่ละอย่างที่หมอแอมเอามาฝากวันนี้มีรายละเอียดยังไงกันบ้างนะครับไปเริ่มกันที่ส่วนประกอบสำคัญอันที่1นะครับขึ้นชื่อว่าส้มตำครับเดี๋ยวหมอจะบอกนะว่าชื่อนี้เนี่ยได้มาอย่างไรนะครับไม่ใช่เอาส้มมาตำนะครับเมนหลักหรือว่าพระเอกหลักเนี่ยของส้มตำเนี่ยก็คือมะละกอนะครับเราเริ่มต้นที่มะละกอกันก่อนหมอเคยพูดถึงคุณประโยชน์เนี่ยของมะละกอไว้ในตอน5สุดยอดอาหารชะลอวัยไกลโรคไปแล้วนะครับวันนี้ก็จะมาขยายความเพิ่มเติมกันหน่อยนะมะละกอครับชื่อวิทยาศาสตร์เนี่ยชื่อว่า Carica papaya นะครับ C-A-R-I-C-A Carica นะครับ P-A-P-A-Y-A papaya และก็ L จุดนะครับ Carica papaya L นะครับคือชื่อของมะละกอจัดอยู่ในวง Caricaceae นะครับ C-A-R-I-C-A-C-E-A-E นะครับจัดเป็นไม้ล้มลุกครับเป็นพืชพื้นเมืองนะครับพบได้ในทวีปอเมริกากลางนะครับอเมริกาใต้นะครับสมัยที่โคลัมบัสเนี่ยไปค้นพบทวีปอเมริกานะครับก็มีการบันทึกไว้ว่าได้มีการเอามะละกอเนี่ยนะครับมาเผยแพร่นะครับพร้อมกับยุคนั้นนะครับเป็นยุคการล่าอาณานิคมนะครับของสเปนนะครับจนมาถึงฟิลิปปินส์เนี่ยนะครับก็มีคนนะครับเอามะละกอเนี่ยมาปลูกที่มะละกานะครับส่วนมะละกอเนี่ยเข้ามาในประเทศไทยเมื่อไหร่เนี่ยนะครับทีมงานหมอเนี่ยก็พยายามไปสืบเสาะนะครับหาประวัตินะครับอันที่1เนี่ยก็ได้ประวัติมานะครับจากหนังสือศิลปะวัฒนธรรมนะครับฉบับกุมภาพันธ์ 2555 เนี่ยว่ามะละกอเนี่ยน่าจะเข้ามาสู่สยามเนี่ยในช่วงกรุงศรีอยุธยานะครับก่อนแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์เพราะว่ามีบันทึกไว้ครับราชทูตเดลาลูแบร์เนี่ยได้บันทึกไว้ว่าพบผลมะละกอเนี่ยแต่ชาวสยามเนี่ยเรียกว่าแตงไทยนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลหนึ่งนะครับอีกข้อมูลหนึ่งเนี่ยก็มีการบันทึกว่าคาดกันว่านะครับน่าจะเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยในช่วงต้นรัตนโกสินทร์นะครับอาจจะเข้ามาทางตอนใต้ของประเทศไทยเนี่ยโดยประเทศโปรตุเกสไม่ก็สเปนเนี่ยแหละครับที่นำเข้ามาทั้งนี้ทั้งนั้นครับใครที่มีข้อมูลที่แน่ชัดเนี่ยเราก็สามารถนะครับมาช่วยกันคอมเมนต์ไว้ในคอมเมนต์ได้นะครับภาคกลางครับเรียกมะละกอนะครับภาคอีสานครับเรียกว่าบักหุงครับหรือไม่ก็หมักหุงนะครับภาคใต้ครับเรียกลอกอนะครับภาคเหนือครับเรียกบักกล้วยเต้นะครับนี่คือมะละกอนะครับแสดงว่าแพร่หลายไปทั่วทุกภาคในประเทศไทยนะครับมีข้อมูลเพิ่มเติมครับจากคอลัมน์นะครับสุวรรณภูมิในอาเซียนนะครับหนังสือพิมพ์มติชนเนี่ยกล่าวว่านะครับส้มตำครับน่าจะเกิดขึ้นเนี่ยที่แรกเนี่ยที่กรุงเทพนะครับหรือภาคกลางลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยานะครับโดยส้มครับ
แปลว่าเปรี้ยวนะครับส้มตำเนี่ยก็เลยหมายถึงของกินชนิดหนึ่งที่เอาผลไม้เนี่ยมาตำผสมเครื่องปรุงครับและมีรสเปรี้ยวนำนะครับส้มตำครับเริ่มแพร่กระจายจากกรุงเทพเนี่ยสู่อีสานเนี่ยช่วงราวๆหลังในหลวงรัชกาลที่5เนี่ยท่านทรงสร้างรถไฟไปอีสานนะครับแล้วก็มาแพร่หลายมากขึ้นเนี่ยในช่วงหลังจากการสร้างถนนมิตรภาพนะครับอันนี้คือข้อมูลที่ได้มานะครับจากคอลัมน์สุวรรณภูมิในอาเซียนนะครับฉะนั้นนะครับในเรื่องประวัติเนี่ยหมอออกตัวไว้ก่อนว่าหมอไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญทางด้านประวัติศาสตร์นะครับแต่ทีมงานเนี่ยพยายามจะไปสืบเสาะนะครับค้นหานะครับเพื่อนะครับเอาข้อมูลเนี่ยมาให้ทุกท่านเนี่ยได้ทราบว่ามันมีที่มาที่ไปอย่างนี้นะครับถ้าใครมีข้อมูลที่น่าเชื่อถือนะครับหรือน่าสนใจหรือถูกต้องนะครับก็มาแลกเปลี่ยนกันในสังคมสุขภาพดีของเราได้นะครับประเด็นที่สำคัญครับที่หมออยากจะเอามาเล่าวันนี้เป็นเรื่องประโยชน์มากกว่าของส้มตำและก็วัตถุดิบต่างๆนะครับกลับมาที่มะละกอครับกว่า1,000 ปีและที่มนุษย์เราเนี่ยใช้มะละกอนะครับในการหมักเนื้อสัตว์ให้นุ่มนะครับผ่านเอนไซม์ที่ชื่อว่าปาเปนนะครับ PAPAIN เป็นเอนไซม์หรือน้ำย่อยชนิดหนึ่งจากมะละกอพอมาโดนกับเนื้อสัตว์เนี่ยก็จะช่วยทำให้นุ่มขึ้นนะครับมะละกอครับทานสุกนะครับทานดิบก็ได้คนไทยจริงๆเนี่ยก็ทานมะละกอดิบเยอะทีเดียวนะครับถ้าทานดิบเนี่ยในช่วงท้องเนี่ยคนท้องเนี่ยต้องระวังนิดหนึ่งนะครับเพราะอาจจะมีการกระตุ้นนะครับให้บีบตัวของมดลูกได้จากลาเท็กซ์นะครับก็คือยางนะครับหรือนะครับคนที่ทานมะละกอดิบเนี่ยต้องระวังว่าถ้าเราเป็นคนแพ้ลาเท็กซ์นะครับหรือว่ายางเนี่ยอาจต้องระมัดระวังนิดหนึ่งถ้าคนที่เขาเคยแพ้เนี่ยเขาจะทราบครับเวลาทานแล้วก็จะมีอาการนะครับจะเป็นปากบวมจะเป็นคันต่างๆนะครับมะละกอครับ1ลูกเล็กนะครับขนาดประมาณสัก 1.5 ขีดอย่างเงี้ยนะอุดมไปด้วยแร่ธาตุต่างๆแต่เดี๋ยวนี้มีหลายขนาดมากลูกเล็กหมอไปดูมีลูกกลางมีลูกใหญ่มีหลายพันธุ์ด้วยนะครับเช่นนะครับพันธุ์แขกดำนะครับพันธุ์แขกนวลนะครับพันธุ์ฮอลแลนด์นะครับพันธุ์ฮาวายเป็นต้นนะครับมะละกอครับอุดมไปด้วยวิตามินเยอะแยะมากมายนะครับเช่นครับวิตามินซีวิตามิน A โฟลิกแอซิดนะครับโพแทสเซียมก็เยอะแมกนีเซียมนะครับวิตามิน B นี่มีหมดเลย B1 B2 B3 B5 นะครับวิตามิน E ก็เยอะนะครับอันนี้คือวิตามินนะครับมีสารครับชื่อแคโรทีนอยด์นะครับเป็นแอนตี้ออกซิแดนต์หรือสารต้านอนุมูลอิสระนะครับช่วยชะลอวัยนะครับมีสารไลโคปีนครับช่วยแอนตี้อินฟลามาทอรีนะครับหรือช่วยลดการอักเสบได้นะครับไลโคปีนครับบวกกับวิตามินซีเนี่ยมีการวิจัยว่าช่วยบำรุงสุขภาพหัวใจนะครับบำรุงสุขภาพผิวนะครับชะลอรอยย่นนะครับชะลอรอยตีนกาเป็นต้นนะครับมีสารต่อไปครับชื่อว่าซีแซนทีนนะครับบำรุงสุขภาพครับจอประสาทตาช่วยป้องกันโรคจอประสาทตาเสื่อมนะครับหรือ AMD Age Macular Degeneration เป็นต้นนะครับกลับมาที่น้ำย่อยครับน้ำย่อยนะครับหรือเอนไซม์เนี่ยของมะละกอเนี่ยที่ช่วยย่อยเนื้อสัตว์เนี่ยเมื่อกี้มีชื่อปาเปนใช่ไหมครับมีอีกตัวหนึ่งชื่อไคโมปาเปนเป็นต้นนะครับคราวนี้ครับเรามาดูสรรพคุณกันนะครับเจ้ามะละกอเนี่ยช่วยบำรุงผิวนะครับเพราะมีวิตามินซีเยอะเมื่อกี้ที่หมอบอกไปมีไลโคปีนเยอะนะครับเพิ่มครับ elasticity of skin ก็คือความยืดหยุ่นของผิวนะครับปาเปนแล้วก็ไคโมปาเปนครับมีการวิจัยไว้นะครับในวารสาร Biomedicine and Pharmacotherapy Journal นะครับในปี 2017 ว่าปาเปนเนี่ยช่วยรักษารอยแผลเป็นได้ช่วยรักษารอยสิวได้ลดการอักเสบได้นะครับมะละกอครับช่วยในการย่อยอาหารนะครับเนื่องจากอุดมไปด้วยเอนไซม์ในการช่วยย่อยนะครับข้อต่อไปครับช่วยป้องกันโรคลักกระปิดลักกระเปิดได้หรือโรคเลือดออกตามไหล่ฟันนะครับยางมะละกอดิบนะครับยังมีสรรพคุณช่วยฆ่าเชื้อราบริเวณผิวได้อีกด้วยนะครับสารไลโคปีนในมะละกอครับเมื่อกี้ที่แจ้งไปช่วยบำรุงสุขภาพต่อมลูกหมากให้ผู้ชายได้ด้วยนะครับมีวิตามินและแร่ธาตุหลากชนิดมากนะครับที่ช่วยบำรุงความจำและสมองนะครับมะละกอครับ
มีฤทธิ์เป็นยาระบายอ่อนๆแล้วก็มีไฟเบอร์สูงด้วยนะครับช่วยเรื่องระบบขับถ่ายนี่ก็ดีนะครับแถบรัฐฮาวายนะครับผู้หญิงคลอดบุตรเนี่ยเขานิยมทานมะละกอกันนะครับเพื่อช่วยเพิ่มน้ำนมเป็นต้นนะครับคราวนี้นะครับเราไปดูกันต่อว่าโอ้โหมะละกอเนี่ยมีคุณค่ามากมายเลยไม่ว่าจะเป็นมะละกอสุกนะครับสีส้มหรือมะละกอดิบเนี่ยสีเขียวนะครับคุณค่าทางอาหารนะครับของมะละกอดิบเนี่ยเอาดิบก่อนเนาะนะครับต่อ100กรัมก็คือ1ขีดนะมะละกอดิบ1ขีดเนี่ยมีพลังงานประมาณ20-24กิโลแคลอรี่เทียบกับมะละกอสุกเนี่ย1ขีดเช่นกันเนี่ยมีแคลอรี่ประมาณ43แคลอรี่นะครับแสดงว่าถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยพอมะละกอสุกปุ๊บแคลอรี่จะเยอะกว่านะครับน้ำตาลจะเยอะกว่าแป้งจะเยอะกว่านะกลับมาดูตัวเลขนะครับเอาดิบก่อนมะละกอดิบ1ขีดมีพลังงาน20-24กิโลแคลอรี่นะครับมีคาร์โบไฮเดรตนะครับ 5.4 กรัมโดยประมาณมีน้ำตาล 3.5 กรัมโดยประมาณมีเส้นใยหรือไฟเบอร์เนี่ยประมาณ 2.6 กรัมโดยประมาณนะครับแล้วก็มีวิตามินต่างๆเทียบกับมะละกอสุก100กรัมหรือ1ขีดนะครับมีแคลอรี่43กิโลแคลอรี่มีคาร์โบไฮเดรต11กรัมมากกว่าดิบประมาณ2เท่าเนาะนะครับมีเส้นใย 1.7 กรัมมีน้อยกว่าแสดงว่ามะละกอดิบเนี่ยแคลอรี่ต่ำกว่านะครับแป้งน้อยกว่าน้ำตาลน้อยกว่าแล้วก็เส้นใยมากกว่านะครับมะละกอสุกครับน้ำตาลประมาณ 7.8 กรัมเทียบกับนะครับน้ำตาลของมะละกอดิบเนี่ยประมาณ 3.5 กรัมต่อ1ขีดนะครับระวังนิดนึงนะครับมะละกอนะครับโดยเฉพาะมะละกอสุกถ้าเราทานมากเกินไปเนี่ยอาจจะทำให้สารนะครับไม่ว่าจะเป็นไลโคปีนนะครับแคโรทีนนะครับมากเกินเนี่ยทำให้เกิดภาวะตัวเหลืองมือเหลืองตาเหลืองได้นะครับเพราะว่าเจ้ามะละกอเนี่ยมีสารสีเหลืองอยู่นะครับถ้าใครทานทุกวันเนี่ยพยายามหมั่นสังเกตเล็บหมั่นสังเกตมือเรานะครับว่าถ้าเริ่มเหลืองเนี่ยต้องไปปรึกษาแพทย์หรือว่าหยุดทานก่อนนะครับคนที่มีประวัติแพ้สารปาเปนนะครับต้องระมัดระวังนะครับแล้วก็คนที่เป็นเบาหวานครับมะละกอสุกเนี่ยน้ำตาลก็ไม่ได้มากนักแต่ถ้าทานกันตั้งใจทานกันเป็นลูกๆหลายๆลูกหลายๆกิโลเนี่ยก็ต้องระมัดระวังน้ำตาลขึ้นเหมือนกันนะครับนี่คือข้อมูลคร่าวๆนะครับของมะละกอครับต่อไปครับตัวที่2นะครับที่เป็นนักแสดงนะครับอยู่ในหนังเรื่องส้มตำนะครับเมื่อกี้พระเอกใช่ไหมครับรู้เลยว่าต้องเป็นมะละกอแน่นอนโดยเฉพาะมะละกอดิบนะครับส่วนตัวที่2นะครับที่มีประโยชน์มากเนี่ยในส้มตำก็คือพริกครับนะพริกครับเป็นพืชในวงโซลานาซีเยนะครับสกุลแคปซิกัมนะครับ CAPSICUM นะครับนี่คือพริกนะครับพริกเนี่ยมีหลายชนิดนะครับเช่นนะครับ1พวกพริกหวานพริกหยวกพริกชี้ฟ้าตระกูลนี้จะไม่เผ็ดมากนะครับชื่อวิทยาศาสตร์ครับเขาชื่อว่า Capsicum annum นะครับ CAPSICUM Capsicum นะครับ ANNUUM annum นะครับอันนี้คือกลุ่มที่1นะครับกลุ่มที่2นะครับพริกขี้หนูสวนนะครับพริกขี้หนูใหญ่นะครับตระกูลนี้เผ็ดนะครับชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Capsicum frutescens นะครับ CAPSICUM Capsicum นะครับ FRUTESCENS นะครับ frutescens นะครับนี่ก็เป็นอีกตระกูลหนึ่งนะครับมนุษย์ครับเริ่มมีการรับประทานพริกเนี่ยมาไม่ต่ำกว่า 7,000 ปีเลยนะครับก่อนคริสตศักราชนะครับก็ประมาณ 9,000 กว่าปีที่แล้วนานมากเลยนะครับรู้ได้ยังไงนะครับมีหลักฐานครับทางโบราณคดีว่าพบซากเมล็ดพริกนะครับในอุจจาระครับของชาวอินเดียนในเม็กซิโกเนี่ยที่เมืองฮัวกาเพลียตาครับอายุประมาณ 9,000 ปีนะครับโอ้โหนานมากนะครับที่มนุษย์เราเนี่ยมีความผูกพันกับพริกนะครับคราวนี้ครับไปดูกันต่อนะว่าข้อมูลอื่นๆนะครับก็จะมีนะครับเช่นถ้าใครไปหาอ่านเนาะนะครับก็จะเจอชื่อของนายปีเตอร์มาทิลนะครับก็เป็นลูกเรือครับของคริสโตเฟอร์โคลัมบัสเนี่ยก็น่าจะไปเจอพริกนั่นแหละครับตอนท่องโลกนะครับก็เลยนะครับนำพริกเนี่ยจากทวีปอเมริกานะครับสู่โลกภายนอกนะครับมีประวัติอีกครับว่า
นายอัลวาเลสชันกาชาวสเปนเนี่ยเป็นบุคคลแรกๆนะครับที่นำพริกนะครับมาปลูกที่ประเทศสเปนนะครับน่าจะราวๆปีคริสตศักราช1493นะครับคนสเปนเนี่ยก็เลยเรียกพริกว่าชิลลีนะครับซึ่งเป็นคำแปลงนะครับมาจากคำว่าชิลีครับซึ่งเป็นประเทศเนี่ยที่เขาไปค้นเจอหรือว่าไปเจอเนี่ยพริกมานั่นเองนะครับพริกครับเป็นของโปรดของหมอแอมอย่างหนึ่งเลยนะครับนะใครที่ไม่ทราบเนี่ยบางคนเห็นหน้าหมอเนี่ยอาจจะนึกว่าโอ้ยหมอแอมไม่น่ากินเผ็ดนะครับแต่ถ้าคนที่ใกล้ตัวหรือเพื่อนๆเนี่ยจะทราบว่าหมอเนี่ยเป็นคนกินเผ็ดมาแต่ไหนแต่ไรและกินเผ็ดมากด้วยเป็นความชอบส่วนตัวนะครับวันนี้ก็เลยเอาข้อมูลเรื่องพริกมาเล่าให้ฟังนะครับพริกครับ1ช้อนโต๊ะประมาณสัก15กรัมนะครับให้พลังงาน6กิโลแคลอรี่นะครับมีโปรตีนประมาณ 0.3 กรัมนะครับมีแป้งประมาณ 1.3 กรัมมีไฟเบอร์ประมาณ 0.2 กรัมมีน้ำตาลนิดหน่อย 0.8 กรัมนะครับแล้วก็มีไขมันน้อยมาก 0.1 กรัมนะครับประโยชน์ของพริกครับพริกเนี่ยมีวิตามินซีเยอะมากนะครับเพราะว่าวิตามินซีเนี่ยเรียกว่าเป็นอะไรครับเป็นแอนตี้ออกซิแดนต์หรือสารต้านอนุมูลอิสระนะครับพริกก็เลยถือว่าเป็นอาหารที่มีวิตามินสูงนะครับเพิ่มเติมครับมีวิตามิน B6 นะครับมีวิตามิน K1 นะครับมีแร่ธาตุโพแทสเซียมนะครับมีทองแดงครับมีวิตามิน A นะครับในพริกครับมีสารที่ชื่อว่าแคปแซนทีนนะครับ CAPSANTHIN นะครับเป็นสารแคโรทีนอยด์ตัวหนึ่งนะครับสารแคโรทีนอยด์เนี่ยก็คือตัวที่ทำให้พริกเนี่ยมีสีแดงนะครับถ้าพริกที่มีสีแดงเนี่ยสารนั้นเนี่ยชื่อว่าแคปแซนทีนนะครับเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพสูงมากนะครับตัวต่อไปครับเป็นสารที่ชื่อว่าวิโอลาแซนทีนนะครับเป็นสารแคโรทีนอยด์เช่นกันนะครับให้สีเหลืองในพริกถ้าใครนึกภาพเนาะพริกจะมีสีแดงสีเขียวสีเหลืองนะครับเมื่อกี้สีแดงบอกไปแล้วสีเหลืองบอกไปแล้วนะครับต่อไปเป็นพริกสีเขียวนะครับพริกสีเขียวเนี่ยจะเจอสารชื่อว่าลูเทียนเยอะนะครับบำรุงสุขภาพตานะครับจอประสาทตานะครับคราวนี้มาถึงรสเผ็ดกันบ้างครับรสเผ็ดเนี่ยจริงๆไม่ใช่รสชาตินะครับเพราะว่าต่อมรับรสของลิ้นเราเนี่ยรับรู้รสหวานรสเค็มนะครับแล้วก็รสชาติต่างๆจริงๆเนี่ยความเผ็ดเนี่ยเป็นความรู้สึกไม่ใช่รสนะครับความรู้สึกเผ็ดร้อนเนี่ยเกิดมาจากสารที่ชื่อว่าแคปไซซินตัวนี้เป็นตัวหลักจดไว้ได้ก็ดีนะครับ CAPSAICIN นะครับแคปไซซินคืออะไรนะครับก็คือความรู้สึกเผ็ดร้อนนะครับเขาเป็นสารแอลคาลอยด์ชนิดหนึ่งนะครับระดับความเผ็ดของพริกเนี่ยก็เลยวัดจากตัวที่ชื่อว่าแคปไซซินนะครับสารแคปไซซินมีประโยชน์อย่างไรครับ1ครับช่วยลดความเสี่ยงของการเป็นแผลในกระเพาะอาหารได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับตัวบุคคลนะครับเพราะว่าพริกเนี่ยเป็นเหมือนกับวิทยายุทธอย่างหนึ่งเราต้องฝึกนะครับแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยเราเป็นเด็กเนี่ยไม่มีใครกินเผ็ดเพนสักคนละครับนะฮะและความกินเผ็ดเนี่ยก็คล้ายๆกับคอเนี่ยแหละครับคอจะแข็งแรงขึ้นลิ้นจะแข็งแรงขึ้นนะครับในการรับรู้นะครับระดับความเผ็ดได้แค่ไหนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับการฝึกฝนนะครับเมื่อก่อนหมอก็กินเผ็ดไม่เยอะพอกินไปกินมาก็ชอบครับทำไมคนเราถึงชอบรสเผ็ดทำไมคนเราถึงชอบความรู้สึกเผ็ดร้อนนะครับเมื่อไม่ใช่รสชาติเป็นความรู้สึกใช่ไหมนะครับมีข้อมูลครับที่หลายๆคนเนี่ยชอบความเผ็ดความแซ่บนะครับก็เพราะว่าครับเวลาเราเผ็ดเนี่ยร่างกายเราเนี่ยต้องหลั่งสารออกมาชื่อว่าเอนโดรฟินชื่อคุ้นใช่ไหมครับเอนโดรฟินก็คือความฟินหรือความสุขนั่นแหละครับออกมานะครับหลั่งเจ้าสารนี้มาเพื่อช่วยลดความเจ็บปวดครับเพราะว่าแคปไซซินเนี่ยทำให้เกิดความเจ็บปวดหรือว่าเผ็ดร้อนในช่องปากเราในลิ้นเราใช่ไหมครับในลำคอเราก็ต้องหลั่งสารออกมาเพื่อป้องกันตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราค่อยๆกินเผ็ดขึ้นสารนี้ก็จะค่อยๆหลั่งมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วครับนึกภาพเนาะเหมือนคนเราแบบเจ็บแต่จบเจ็บแต่ฟินก็คือรู้แหละว่ามันแหมมันร้อนมันเผ็ดแต่ถ้าใครกินเผ็ดเนี่ยจะรู้ว่าความรู้สึกเนี้ยมันหาไม่ได้ในอาหารบางประเภทนะครับโดยเพราะเวลาเราไปเมืองนอกเนาะเราไปกินอาหารฝรั่งเนี่ยอร่อยยังไงก็ตามเนี่ยเรามักจะนึกถึงนะครับอาหารไทยจังอยากกินอะไรแซ่บๆพอเครื่องลงที่สุวรรณภูมิปุ๊บแน่นอนครับหมอเนี่ยเป็นคนหนึ่งเลย
มื้อแรกหลังจากกลับไปประชุมนะครับกลับจากประชุมไปเรียนหนังสือเมืองนอกเนี่ยหมอสั่งส้มตำเสมอเลยแล้วก็ขอแซ่บๆด้วยนะครับบวกกับครับน่าจะเป็นการฝึกวิชาตอนหมอใช้ทุนด้วยนะตอนหมอใช้ทุนเนี่ยหมออยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับตอนไปใหม่ๆเนี่ยก็ยังกินเผ็ดไม่เยอะนะครับแล้วก็กินปลาร้าไม่เป็นด้วยนะพี่ๆน้องๆที่อยู่ที่โรงพยาบาลศรีสะเกษนี่แหละครับแล้วก็โรงพยาบาลยางชุมน้อยเนี่ยเป็นคนสอนนะครับเรียกได้ว่าเป็นผู้ชักนำเข้าสู่วงการนะครับไม่ว่าจะเป็นการกินเผ็ดเยอะขึ้นนะครับแล้วก็เป็นการกินปลาร้าด้วยนะจนพอกลับมาเยี่ยมบ้านที่กรุงเทพเนี่ยพ่อกับแม่เนี่ยงงเลยนะครับหมอแอมสมัยนู่น10 กว่าปี15-20 ปีแล้วนะครับพอนั่งปุ๊บสั่งเลยตำปูปลาร้านะครับตอนก่อนไปเนี่ยกินไม่เป็นนะแต่พอกลับมาปุ๊บชอบกินนะครับแต่ก็ต้องเลือกนะปลาร้าเดี๋ยววันนี้หมอก็มีรายละเอียดมาเล่าให้ฟังกลับมาต่อเดี๋ยวจะไปไกลกันเกินไปนะครับประโยชน์ของสารแคปไซซินนะครับข้อที่2นะครับช่วยเผาผลาญไขมันครับช่วยลดน้ำหนักครับช่วยลดความหิวนะครับมีการวิจัยไว้ครับแบบ randomized control trial นะครับใน American Journal of Clinical Nutrition นะครับในปีคริสตศักราช 2012 ครับโดยคณะคุณทาเคชิโยเนชิโร่นะครับว่าสารแคปซีนอยด์ครับสามารถเพิ่มการเผาผลาญพลังงานและกระตุ้นการเผาผลาญไขมันในเซลล์ไขมันสีน้ำตาลได้นะครับนี่ไงครับเวลาเรารู้สึกเผ็ดร้อนเนาะมีประโยชน์ด้วยนะครับแต่อย่าลืมนะครับเหมือนที่หมอบอกไม่ได้แปลว่าฟังปุ๊บหมอแอมบอกพริกดีวันนี้เราสตาร์ทกินเผ็ดเยอะเลยเท่าเพื่อนที่เขากินแซ่บๆไม่ได้นะครับเหมือนกันครับเช่นเดียวกับคือหมอไม่ได้แนะนำให้ไปกินเหล้านะแต่ว่าหมอมักจะเปรียบเทียบว่าทำไมเหล้าขวดเดียวกันคนนึงคออ่อนคนนึงคอแข็งก็เพราะว่าต้องค่อยๆฝึกฝนแต่อันนั้นในทางไม่ดีนะครับก็คืออย่าไปทานเยอะนะสุราแอลกอฮอล์เนี่ยเป็นพิษนะครับกลับมาที่พริกครับคนที่ฝึกมานานก็กินเผ็ดขึ้นส้มตำพริก3 เม็ด8 เม็ด9 เม็ด10 เม็ดคนที่เริ่มเบบี้กินไม่ไหวก็เริ่มครึ่งเม็ดก่อนอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะประสิทธิภาพไม่ได้แปลว่าถ้าคนกินไม่เป็นแม้ว่าพริกจะเผาผลาญไขมันแต่ว่าถ้าลิ้นและช่องปากคุณรับไม่ไหวเนี่ยเบิร์นนะครับก็คือร้อนนะครับแล้วก็แสบด้วยนะครับประโยชน์ต่อไปครับของสารแคปไซซินนะครับก็คือเมื่อนำมาทำเป็นยาทานะครับช่วยบรรเทาอาการปวดได้นะครับอันนี้ก็คือคร่าวๆนะครับแล้วก็สารแคปไซซินเนี่ยนะครับเป็นสารที่ไม่มีสีไม่มีกลิ่นนะครับละลายน้ำได้น้อยมากๆข้อนี้ต้องจำนะครับทนร้อนและทนเย็นได้อย่างดีนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อละลายน้ำได้น้อยครับเวลาเราเผ็ดมากๆเป็นไงครับกินน้ำเข้าไปไม่ค่อยหายนะครับเพราะเขาไม่ละลายในน้ำนะครับเราเปลี่ยนไปใช้วิธีอื่นดีกว่านะครับพริกสุกนะครับจะมีแคปไซซินมากกว่าพริกที่ยังไม่สุกแสดงว่าพริกเขียวกับพริกแดงเนี่ยพริกแดงเนี่ยถ้าเทียบกันต้นเดียวกันเนี่ยจะเผ็ดกว่านะครับแล้วถ้ายิ่งเอาไปตากแห้งเนี่ยจะยิ่งเผ็ดขึ้นไปอีกนะครับแสดงว่าพริกแห้งเนี่ยสารแคปไซซินเนี่ยยิ่งเข้มข้นนะครับก็จะเผ็ดมากนะครับเช่นเดียวกันครับเมื่อกี้ย้อนกลับไปนิดหนึ่งสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยในพริกแดงก็มากกว่าพริกเขียวนะครับแต่เวลาเราทานเนาะเราก็จะทานแบบรวมๆมีหลายๆสีอันนี้ก็ไม่ได้ต่างกันมากจนเกินไปนะครับไปกันต่อครับความเผ็ดนะครับหรือความรู้สึกเผ็ดร้อนเนี่ยของพริกเนี่ยถูกวัดด้วยหน่วยอะไรนะครับเขามีหน่วยวัดนะครับโดยเฉพาะใครชอบกินแซ่บๆเนาะชื่อว่า SHU นะครับ Scoville Heat Unit นะครับเดี๋ยวทีมงานจะขึ้นภาษาอังกฤษให้นะ SHU นะครับ Scoville Heat Unit นะครับคะแนนนะครับตั้งแต่0 คะแนนขึ้นไปคือไม่เผ็ดเลยไปจนถึงคะแนนแบบเผ็ดมากเลยคือ15 ล้านยูนิตคิดภาพนะครับ15 ล้านยูนิตแม้หมอแอมคิดไม่ออกเลยอะนะครับมีข้อมูลมาแชร์นะสำหรับคนชอบกินเผ็ดนะครับเอาตัวที่1ก่อนเปรียบเทียบคะแนนพริกจินดาสดนะครับมีดัชนีความเผ็ดหรือ SSU เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 28,000 ถึง 40,000 SSU นี่พริกจินดาสดนะถ้าเป็นพริกขี้หนูสดนะครับประมาณ 19,500 นะครับถึง 28,000 SSU นะครับถ้าเป็นพริกชี้ฟ้าสดไม่ค่อยเผ็ดใช่ไหมคะแนนประมาณ 7,500 นะครับถึง 16,500 SSU นะครับอันนี้เป็นข้อมูลจากทีมงานคุณพิพาพันธ์นะครับในปี 2547 นะครับและถ้าไปเป็นพริกขี้หนูสวนแห้งนะพริกขี้หนูสวนนะ
แห้งด้วยนะคะแนนดีดขึ้นไป 342,600 SSU เผ็ดเลยนะครับถ้าเป็นพริกขี้หนูนกชื่อว่าพริกขี้หนูนกนะ 100,000 ถึง 225,000 SSU คะแนนโหดมากนะครับและถ้าเป็นพริกหวานล่ะคะพริกหวานเนี่ย0คะแนนก็คือไม่เผ็ดนะครับพริกกะเหรี่ยงนี่คะแนนเยอะมากนะ 100,000 SSU นะครับอย่างนี้เป็นต้นนะพอเราไปดูพริกอันดับ1ของโลกคะแนนเท่าไหร่รู้ไหมถ้าเราดูพริกขี้หนูสวนแห้งบ้านเราแบบเผ็ดสุดเนี่ยประมาณ 300,000 กว่าคะแนนเนี่ยอันดับ1ของโลกนะครับพริกเนี่ยเขาชื่อว่า Carolina Reaper นะครับ Carolina Reaper เนี่ยคะแนนสูงถึง 2.2 ล้าน SSU โอ้โหสูงมากนะครับหมอเคยดูรายการเนี่ยเขาแข่งกันกินพริกเนี่ยคือดูแล้วแบบเผ็ดมาที่หน้าจอเลยนะครับดูแบบไม่รู้ว่ามันน่าจะเลยจุดแซบไปไกลและแบบนั้นนะคงจะเป็นการแข่งขันกันเอาแบบสถิติมากกว่านะครับแต่หมอว่าความเผ็ดเนี่ยเผ็ดมากเกินบางทีก็ไม่ได้อร่อยนะครับต้องมีรสชาติอื่นแล้วก็มีความกลมกล่อมด้วยหมอว่าเอาคะแนนสักหลักหมื่นก็พอเนาะไม่ต้องไปซื้อแบบแหม 2.2 ล้านคะแนน Carolina Reaper มาทานเนี่ยหมอว่ากินเข้าไปแล้วต้องไปปรึกษาแพทย์แน่เลยนะครับปากเบิร์นหรือปากบวมแน่นะครับอันนี้คือเรื่องราวนะครับเกี่ยวกับพริกครับตัวต่อไปนะครับที่เป็นตัวละครในหนังเรื่องส้มตำของเรานะครับตัวที่3ครับชื่อว่าถั่วลิสงนะครับหรือว่า peanuts นะครับภาษาวิทยาศาสตร์เนี่ยชื่อว่า Arachis hypogaei นะครับ ARACHIS นะครับ HYPOGAEA hypogaea นะครับเพราะฉะนั้นครับเจ้าถั่วลิสงครับเป็นอาหารที่โอ้โหอยู่ในหลายๆจานของอร่อยในบ้านเราเลยนะครับแต่ส้มตำเนี่ยถ้าส้มตำไทยใส่ใช่ไหมฮะส้มตำลาวอาจจะไม่ใส่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับขึ้นอยู่กับความชอบนะครับไปดูถั่วลิสงครับคนที่3ของนักแสดงในเรื่องส้มตำเรานะครับถั่วลิสง2ช้อนโต๊ะครับขนาดประมาณ20 กรัมนะครับให้แคลอรี่ประมาณ120กิโลแคลอรี่มีโปรตีนมากนะครับไขมันดีเยอะนะครับถั่วลิสงครับ20 กรัมเนี่ยมีโปรตีนตั้ง6 กรัมนะครับมีแป้งอยู่4 กรัมแล้วก็มีไขมันส่วนใหญ่เป็นไขมันดีเนาะประมาณ10 กรัมนะครับถั่วลิสงครับประกอบไปด้วยวิตามินต่างๆและแร่ธาตุด้วยนะครับเช่นนะครับไบโอตินโฟลิกแอซิดวิตามิน B1 B3 นะครับวิตามิน E ทองแดงนี่ก็มีแมงกานีสแมกนีเซียมเนี่ยอยู่ในถั่วลิสงนะครับที่สำคัญครับต้องระวังนะครับถั่วลิสงเนี่ยมีประโยชน์เยอะก็จริงแต่ก็ต้องระวังเชื้อราด้วยนะครับโดยเฉพาะเชื้อราที่ชื่อว่า Aspergillus flavus นะครับสร้างสารที่ชื่อว่าอัลฟาท็อกซินใครเคยได้ยินบ้างครับตอนเรียนหนังสือใช่ไหมเขาจะมีสอนไว้เลยว่าระวังสารก่อมะเร็งที่ชื่อว่าอัลฟาท็อกซินนะครับเจ้าสารนี้ครับเป็นพิษต่อร่างกายนะครับส่งผลอันตรายต่อตับนะครับและก็สุขภาพนะครับรวมถึงนะครับอาจจะเสี่ยงเนี่ยทำให้เป็นมะเร็งเลยนะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังครับโดยเฉพาะถั่วที่บดทิ้งไว้นะครับหรือมีความชื้นนะครับแนะนำครับว่าควรคั่วสดใหม่ทุกครั้งเนี่ยก่อนรับประทานนะครับนั้นแสดงว่าเราทานส้มตำนะครับเราก็ควรที่จะคั่วนะครับแล้วก็ถั่วเนี่ยทำใหม่ทุกครั้งนะครับประเภทที่แบบใส่ถ้วยเอาไว้ข้างล่างชื้นๆเกาะกันเนี่ยและดูแล้วมีขาวๆเนี่ยต้องระมัดระวังมากนะครับแล้วก็ผู้ที่แพ้ถั่วลิสงนะครับก็ไม่แนะนำให้ทานถั่วลิสงนะครับอันนี้คือตัวที่3นะครับตัวต่อไปนะครับจะพูดถึงน้ำปลาร้านิดหนึ่งนะครับน้ำปลาร้าเนี่ยเป็นอาหารดั้งเดิมนะครับมีมาหลายพันปีเลยนะเพราะว่ามีหลักฐานนะครับทางโบราณคดีเนี่ยแถบอีสานเนี่ยพบวัสดุคล้ายไหหมักปลาร้านะครับแล้วก็ยังมีเศษซากปลาร้าเนี่ยที่กลายเป็นฟอสซิลนะครับหรือกลายเป็นหินเนี่ยอยู่ข้างในด้วยนะครับน้ำปลาร้าครับเป็นการถนอมอาหารนะครับทำให้มีจุลินทรีย์ช่วยบำรุงลำไส้และร่างกายที่เรียกว่าโปรไบโอติกส์นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นครับต้องคำนึงถึงความสะอาดด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเริ่มตั้งแต่ทำปลานะครับแล้วก็กระบวนการหมักนะครับกระบวนการเก็บนะครับแล้วก็ก่อนจะรับประทานเนี่ยก็อาจจะต้องต้มนะครับเพื่อฆ่าเชื้อนะครับแบบนี้เป็นต้นนะครับกระบวนการผลิตเนี่ยเป็นความสำคัญมากแต่ปัจจุบันเนี่ยหมอเห็นว่าด้วยเทคโนโลยีนะครับทางด้านอาหารเนี่ยหรือ Food Science ทำให้น้ำปลาร้าเนี่ยมีรูปแบบมากมายเลยจะเป็นแบบ Pasteurize หรือบรรจุมาอันนี้ก็น่าจะ
ช่วยลดนะครับการปนเปื้อนของเชื้อโรคไม่ดีได้ด้วยนะครับน้ำปลาร้านะครับก็จะมีโปรไบโอติกส์นะครับมีโอเมก้า3เนาะโอเมก้า3นะครับมีแคลเซียมจากก้างหรือกระดูกปลานะครับแต่ข้อระวังครับ1ช้อนโต๊ะนะครับของน้ำปลาร้าเนี่ยมีโซเดียมถึง623มิลลิกรัมถือว่าสูงนะครับเดี๋ยวหมอจะเล่าให้ฟังเรื่องโซเดียมหน่อยดีกว่าวันนี้ไหนๆมีโอกาสคุยกันเรื่องส้มตำคุยกันเรื่องประโยชน์แล้วเนี่ยหลายๆตอนเนี่ยยังไม่ได้ลงลึกหรือว่าเตือนท่านผู้ฟังทุกท่านเนี่ยถึงสิ่งที่ชื่อว่าโซเดียมเลยนะครับโซเดียมครับ Na นะครับก็คือชื่อแร่นะครับชื่อภาษาอังกฤษเป็นเกลือแร่ชนิดหนึ่งนะครับที่มีประโยชน์ต่อร่างกายเรามากควบคุมของเหลวแล้วก็เกลือแร่ในร่างกายเรานะครับควบคุมระดับความดันโลหิตนะครับระบบประสาทนะครับระบบกล้ามเนื้อนะครับระบบหัวใจนะครับมีน้อยเกินก็เกิดโทษมีมากเกินก็เกิดโทษนะครับองค์การอนามัยโลกนะครับหรือ WHO เนี่ยแนะนำไว้เลยว่าในทุกๆวันเนี่ยมนุษย์เราเนี่ยสามารถบริโภคโซเดียมหรือเกลือเนี่ยหรือความเค็มเนี่ยได้นะครับแต่ไม่ควรเกิน 2,000 มิลลิกรัมต่อวันนะครับ 2,000 มิลลิกรัมจำให้มั่นเลยนะครับ1วันไม่ควรกินเค็มไม่ควรกินเกลือหรืออะไรก็ตามที่มีโซเดียมเนี่ยเกิน 2,000 มิลลิกรัมต่อวันนะครับ 2,000 มิลลิกรัมต่อวันเท่ากับเท่าไหร่เท่ากับเกลือ1ช้อนชานั่นแหละครับคือ1วันเนี่ยรวมมื้อเช้ามื้อกลางวันมื้อเย็นมื้อว่างมื้อดึกเนี่ยไม่ควรกินเกลือเกิน1ช้อนชานะครับหรือถ้าเป็นน้ำปลาเนี่ยไม่เกิน 1.5 ช้อนโต๊ะแต่พอไปดูตัวเลขเนี่ยจากสสสเนี่ยว่าคนไทยเนี่ยรับประทานโซเดียมเกินกว่าปกติเนี่ยถึง 2-3 เท่าแน่โอ้โหน่ากลัวนะครับคือบางคนทาน 4,000 กว่ามิลลิกรัมต่อวันบางคนทาน 5,000 บางคนทาน 6,000 ใช่ไหมฮะแสดงว่าบางทีเนี่ยเรากินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเราเติมน้ำปลาไปหลายๆช้อนเนี่ยโอ้โหเกินเกณฑ์ไปแล้วนะครับการกินโซเดียมมากเกินครับหรือการรับประทานเกลือมากเกินเนี่ยทำให้เกิดโรคต่างๆนะครับข้อนี้หมออยากจะเตือนให้มากเลยว่าคนไทยเนี่ยหลายท่านเนี่ยกินเค็มเกินไปนะครับทำให้สุขภาพไม่แข็งแรงเช่นตัวบวมนะครับน้ำหนักขึ้นนะครับขาบวมนะเป็นโรคไตเป็นโรคความดันสูงและพอโรคความดันสูงมาเนี่ยก่อให้เกิดโรคยากๆอีกเต็มเลยเช่นอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับหรือโรคหัวใจเป็นต้นดังนั้นครับหมอเนี่ยอยากจะมาช่วยรณรงค์นะครับชวนทุกคนนะครับให้ลดการกินเค็มลงนะครับครึ่งหนึ่งก็ยังดีนะครับลดการบริโภคโซเดียมให้น้อยกว่า 2,000 มิลลิกรัมต่อวันนะครับนี่คือสิ่งที่หมอขอความร่วมมือแล้วก็อยากจะนะครับแชร์ให้กับมิตรรักแฟนคลับทุกท่านว่าทำเถอะครับนะมีประโยชน์ในบั้นปลายหรือมีประโยชน์ในตอนอนาคตแน่นอนนะครับเราไปดูกันครับว่าอาหารประเภทไหนนะครับที่มีโซเดียมเยอะนะครับ1ครับอาหารที่โซเดียมเยอะๆก็คือพวกอาหารแปรรูปเนี่ยแหละครับไม่ว่าจะเป็นไส้กรอกนะครับแฮมนะครับหมูยอนะครับลูกชิ้นอาหารกระป๋องบะหมี่สำเร็จรูปนะครับปลาเค็มนะครับผักกาดดองนะครับยกตัวอย่างนะครับโจ๊กกึ่งสำเร็จรูปนะครับ1กระป๋องเนี่ยมีโซเดียมตั้ง 1,900 มิลลิกรัมคือกินไป1กระป๋องนี่เกินแล้วนะครับขาดอีก100เดียวเนี่ยวันนี้ทั้งวันเนี่ยยังไงก็ต้องเกินนะครับเพราะวันหนึ่งห้ามเกิน 2,000 1กระป๋องล่อไป 1,900 แล้วนะครับนะไปดูตัวอื่นๆนะครับน้ำปลาหวานอย่างเงี้ยนะบางคนกินมะม่วงนะครับจิ้มน้ำปลาหวาน1ถ้วยใส่กุ้งแห้งมีโซเดียม 5,900 มิลลิกรัมน้ำปลาหวานนะครับกุ้งแห้ง1ขีดมีโซเดียม 3,240 มิลลิกรัมขีดหนึ่งก็เกินไปไกลแล้ว2เท่าแล้วเท่าครึ่งแล้วนะครับเครื่องปรุงรสต่างๆนะครับซอสปรุงรสต่างๆผงชูรสนี่ก็ต้องระวังนะผงปรุงรส1ช้อนชามีโซเดียม815มิลลิกรัมผงชูรส1ช้อนชามีโซเดียม500มิลลิกรัมซอสหอยนางรม1ช้อนโต๊ะมีโซเดียม450มิลลิกรัมเต้าเจี้ยว1ช้อนโต๊ะมีโซเดียม640มิลลิกรัมเยอะนะครับนะน้ำพริกกะปิไปต่อน้ำพริกกะปิ1ถ้วยประมาณ100กรัมนะประมาณ100กรัมเนี่ยมีโซเดียม 2,250 มิลลิกรัมสูงมากนะครับน้ำจิ้มสุกี้ครับ1ช้อนโต๊ะมีโซเดียม280มิลลิกรัมนะน้ำปลาพริก1ช้อนชามีโซเดียม500มิลลิกรัมไข่เค็ม1ฟองมีโซเดียม480มิลลิกรัมเทียบกับไข่ต้มมีโซเดียม90มิลลิกรัมต่างกันเยอะมากนะครับปลาอินทรีสด1ขีด
มีโซเดียม75มิลลิกรัมพอเอาไปทำเป็นปลาเค็มปุ๊บ1ขีดมีโซเดียม 32,000 มิลลิกรัมเป็นไงครับนะบางอย่างอยู่ใกล้ตัวมากหมอพูดนี่ไม่ได้แปลว่าหมอไม่ได้กินนะบางทีหมอก็เผลอไปกินข้าวผัดกะเพราตักน้ำปลาพริกใส่คือบางทีก็เค็มอยู่แล้วไปเจออีกเขาวางไว้บนโต๊ะเราเผลอไงนะครับเพราะว่าเรากินมาตั้งแต่เด็กเราใส่เข้าไปก็เกินนะพยายามอย่าเติมนะครับพยายามอย่าปรุงเยอะหรือว่าชิมก่อนปรุงถ้ารสชาติเค็มแล้วไม่ต้องเติมแล้วหลายคนบางทีเป็นยังไม่ทันชิมเลยจำได้ใส่พริกเท่านี้ใส่น้ำส้มใส่ชูเท่านี้ใส่น้ำปลาเท่านี้ใส่แบบออโต้หรืออัตโนมัติพอกินอีกทีเค็มเกินนะครับสงสารไตสงสารหัวใจสงสารการไหลเวียนการขับน้ำของร่างกายต้องระมัดระวังนะครับนะนี่คือสิ่งสำคัญที่หมอบอกนะครับเรื่องโซเดียมเนี่ยวันนี้ขอทุกท่านเลยว่าต้องช่วยร่วมมือกันและบอกคนที่เรารักด้วยนะครับครับคราวนี้เนี่ยมาถึงนะครับช่วงสุดท้ายของรายการก็คือหมอรวบรวมมานะว่าตัวอย่างส้มตำต่างๆเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับและมีแคลอรี่เท่าไหร่อะไรยังไงคงไม่ได้เล่าให้ได้ฟังครบหมดนะครับทุกส้มตำแต่เอาสำคัญเนี่ยมาเล่าสู่กันฟังนะครับเพิ่มเติมนะครับมะเขือเทศเนี่ยมีสารไลโคปีนเยอะนะครับสามารถช่วยบำรุงนะครับผิวพรรณนะครับโดยเฉพาะท่านชายเนี่ยบำรุงต่อมลูกหมากได้ดีมากเพราะมีสารชื่อไลโคปีนนะครับคราวนี้ครับพอเราจะมาเข้าสู่ช่วงนะครับแคลอรี่ต่างๆของส้มตำต่างๆค่ะในช่วงสุดท้ายนะครับของรายการวันนี้นะครับเราไปเริ่มต้นกันก่อนที่ฐานส้มตำฐานส้มตำคืออะไรคือนึกภาพว่าเราจะตำอะไรก็ตามแต่เนี่ยหมอรวบรวมมาให้เข้าใจง่ายเนี่ยว่าฐานส้มตำคือมีดังนี้ก่อนมีมะละกอดิบ1ขีดนะครับมีมะเขือเทศ20กรัมมีแครอท10กรัมมีถั่วฝักยาว30กรัมมีพริกขี้หนู10กรัมมีมะนาว15กรัมอันนี้เป็นฐานนะประมาณสัก1ถ้วยตวงใช่ไหมก็จะแบบคิดภาพมีมะละกอดิบมีแครอทนิดๆมีถั่วฝักยาวหน่อยๆมีพริกขี้หนูมีมะเขือเทศรวมหมดเนี่ยนะครับประมาณ42กิโลแคลอรี่อันนี้คือฐานของตัวส้มตำถ้าเราจะเปลี่ยนเป็นข้าวโพดเป็นอะไรเดี๋ยวหมอมีข้อมูลมาเพิ่มเติมนะเพราะฉะนั้นตัวฐานส้มตำเนี่ยก็จะรวมอยู่กับอะไรอีกนะครับก็จะมีนะครับเบสออนก็คือพื้นฐานนี่คือเอาสักน้ำตาลปี๊บ1ช้อนโต๊ะพอนะฐานเนี่ยตักน้ำตาลปี๊บนะครับหรือน้ำตาลมะพร้าวเนี่ย1ช้อนโต๊ะก็ประมาณ52กิโลแคลอรี่นะครับใส่น้ำปลานะครับ1ช้อนโต๊ะนะน้ำปลา1ช้อนโต๊ะนี่โซเดียมเยอะมากนะน้ำปลา1ช้อนโต๊ะโซเดียม 1,303 มิลลิกรัมประมาณนี้บางยี่ห้อ 1,500 บางยี่ห้อ 1,200 หมอเฉลี่ยให้ประมาณ 1,300 นะแสดงว่าฐานส้มตำเนี่ยคือเป็นมะละกอมะเขือเทศแครอทถั่วฝักยาวพริกขี้หนูมะนาวน้ำตาลน้ำปลารวมหมดเนี่ยเรียกว่าฐานนะครับในฐานเนี่ยมีแคลอรี่เนี่ยหรือพลังงาน94กิโลแคลอรี่ถือว่าต่ำมากนะครับแล้วก็โซเดียมถ้าใส่น้ำปลา1ช้อนโต๊ะเนี่ย 1,300 มิลลิกรัมอย่าใส่เยอะกว่านี้นะครับอันนี้คือฐานนะคราวนี้เราไปเข้าสู่ไฮไลท์กันเลยว่าเริ่มต้นนะครับตัวที่1ก็ต้องเป็นส้มตำไทยใช่ไหมฮิตสุดนะครับส้มตำไทยครับโดยเฉลี่ยเนี่ย1จานเนี่ยจะแบ่งออกเป็นตัวฐานใช่ไหมเนื้อมะละกอ1ขีดใส่ผักใส่อะไรเข้าไปเนี่ยประมาณ94กิโลแคลอรี่นะครับมีแคลอรี่เพิ่มเติมมาจากถั่วลิสงเราใส่ถั่วลิสงลงไป2ช้อนโต๊ะ20กรัมนะครับเท่ากับ120กิโลแคลอรี่นะครับหยิบกุ้งแห้ง2ช้อนโต๊ะปึ่งใส่ลงไปอีก31กิโลแคลอรี่นะครับและก็โซเดียมนะครับ1ช้อนโต๊ะของกุ้งแห้ง300กว่ามิลลิกรัมวันนี้ใส่ไป2ช้อนโต๊ะได้โซเดียมไป632มิลลิกรัมนะครับใส่น้ำตาลปี๊บเพิ่มใช่ไหมตำไทยจะติดหวานหน่อยนะถ้าใครฝึกลิ้นก็พยายามอย่าหวานเยอะนะครับเพราะในฐานเมื่อกี้ใส่ไปแล้ว1ช้อนโต๊ะอันนี้ถ้าเติมไปอีก 1.5 ช้อนโต๊ะให้มันเป็นรสชาติตำไทยอันนี้ทีมงานหมอทดลองมาแล้วนะว่าตำไทยที่ซื้อกันเนี่ยจะใส่ประมาณเท่านี้นะครับก็คือ 2.5 ช้อนโต๊ะเพราะเมื่อกี้ในฐานเนี่ยมีแล้ว1ช้อนโต๊ะใช่ไหมจากน้ำตาลนะครับคราวนี้เติมอีก 1.5 ช้อนโต๊ะก็เพิ่มไปอีก75กิโลแคลอรี่นะครับเพราะฉะนั้นครับรวมตำไทยนะ1จานนะตำไทยใส่ถั่วลิสงใส่กุ้งแห้งนะครับมีแคลอรี่
323กิโลแคลอรี่ก็โอเคเนาะนะครับถ้าเทียบว่าวันหนึ่งเราจะกินไม่เกิน 2,000 กิโลแคลอรี่ถ้าคนลดน้ำหนักกินสัก 1,500 นะถ้ามื้อนี้ส้มตำสัก300กว่าเราใช้ข้าวเหนียวเป็นแบบข้าวเหนียวดำนะหรือข้าวเหนียวไรซ์เบอร์รี่นะครับหรือกินกับขนมจีนอย่างเงี้ยเราก็อาจจะไม่ถึง500นะก็ยังถือว่าเป็นอาหารสุขภาพนะครับอันนี้คือส้มตำไทยนะคะแนนรวม323กิโลแคลอรี่โซเดียม 1,970 แต่โซเดียมเกินนะครับเพราะว่าเกลือวันหนึ่งกินไม่เกิน 2,000 เจอส้มตำไทยเข้าไปเนี่ยโซเดียมล่อไป 1,900 แล้วอย่างนี้เราอาจจะต้องลดน้ำปลาลงหน่อยหรือใส่กุ้งแห้งแค่1ช้อนโต๊ะก็พอนะครับไปต่อครับส้มตำไทยบวกหมูยอบางท่านแบบวันนี้เราจะลดน้ำหนักหมอแอมบอกให้กินส้มตำก็เลยสั่งส้มตำหมูยอแล้วไม่ค่อยผอมนะครับไปดูเนื้อหากันไขมันครับถ้าเราใส่หมูยอเพิ่มเนี่ยประมาณ 1.5 ถ้วยตวงก็ประมาณ260กรัมนะประมาณ 1.5 ถ้วยตวงใส่หมูยอลงไป260กรัมแคลอรี่จะเพิ่มมาอีก383กิโลแคลอรี่นะครับไขมันเพิ่มขึ้นมาอีก32กรัมโซเดียมเพิ่มขึ้นมาอีก989มิลลิกรัมนะและถ้ามีการเติมน้ำปลาด้วยนี่โซเดียมยิ่งเกินนะอันนี้หมอคำนวณแบบไม่ใส่น้ำปลาแล้วกันนะถ้าเติมหมูยอเข้าไปเนี่ยจานนี้ก็จะไหลไปเป็น565กิโลแคลอรี่เยอะเนาะนะครับจานหนึ่งสัก 2-300 กิโลแคลอรี่นี่หมอว่าดีกำลังลดน้ำหนักสุขภาพดีได้วิตามินพอ500กว่าหมอว่าเยอะไปนะครับแต่โซเดียมนี่สิครับถ้าใส่เข้าไปด้วยเนี่ยขึ้นแน่เพราะเมื่อกี้ก็เกือบ 2,000 แล้วถ้าบวกไปอีกประมาณ 1,000 โซเดียมของส้มตำไทยหมูยอก็กลายเป็น 3,000 มิลลิกรัมเกินต่อวันนะครับอย่างนี้ก็แนะนำให้กินแยกกันดีกว่านะหรือว่าหมูยอกินน้อยๆเพราะเป็นอาหารแปรรูปนานๆทีนะครับหมอเองเมื่อก่อนก็ชอบทานแต่ว่าหลังๆก็อาจจะสักเดือนละครั้งเพราะว่าเป็นอาหารแปรรูปด้วยนะครับทานเยอะก็เสี่ยงเป็นมะเร็งไปต่อตัวที่3ครับส้มตำข้าวโพดไข่เค็มใครชอบบ้างส้มตำข้าวโพดไข่เค็มนะครับตัวนี้ครับนะตัวฐานมะละกอเนี่ยก็94กิโลแคลอรี่อย่างที่บอกไปเราบวกข้าวโพด1ฝักกลางแล้วกันนะข้าวโพด1ฝักกลางแคลอรี่เพิ่มมาอีก154กิโลแคลอรี่ได้แป้งมาอีก31กรัมนะครับบวกไข่เค็มไป1ฟองนะได้มาอีก74กิโลแคลอรี่โซเดียมไข่เค็ม1ฟองก็คือ198มิลลิกรัมนะครับต้องใส่ถั่วลิสงใช่ไหมถั่วลิสง2ช้อนโต๊ะ120กิโลแคลอรี่กุ้งแห้งอีก2ช้อนโต๊ะ31กิโลแคลอรี่กับโซเดียมอีก632มิลลิกรัมรวมส้มตำข้าวโพดไข่เค็มอยู่ที่473กิโลแคลอรี่ก็ยังน้อยกว่าหมูยอนะครับโซเดียมครับประมาณ 2,171 นะครับก็เกินไปนิดหน่อยนะหมอก็แนะนำให้ใส่น้ำปลาน้อยลงหน่อยนะครับแคลอรี่ก็จะดีน้ำปลาก็จะไม่เกินอย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ก็คือเป็นส้มตำข้าวโพดไข่เค็มนะไปกันต่อนะครับอันนี้ก็เป็นหลายๆคนชอบเนาะนะครับอันนี้ทีมงานหมอรวบรวมมานะจากพนักงานต่างๆเขาสั่งอะไรกันบ้างเวลาเขากินส้มตำนะครับตัวที่4ครับส้มตำปูม้านะแคลอรี่จากปูม้าดองเนี่ยปูม้าเนี่ยเขาต้องเอาไปดองก่อนนะโดยน้ำตาลในการดองปูม้าเนี่ยประมาณสัก2ช้อนโต๊ะนะครับก็ประมาณ 28-30 กรัมนะแต่มักจะไม่ใส่ถั่วลิสงเนาะใช่ไหมส้มตำปูม้าก็จะเป็นมะละกอแล้วก็เป็นปูม้าไม่มีถั่วลิสงไม่มีกุ้งแห้งนะครับทำให้โซเดียมลดลงเพราะไม่มีกุ้งแห้งเนาะแล้วก็ไขมันนะครับแคลอรี่อาจจะน้อยลงแต่จริงๆถั่วลิสงก็เป็นไขมันดีซะเยอะนะครับแล้วก็ได้โปรตีนเพิ่มเติมมาจากปูม้านะครับตัวฐานส้มตำมะละกอนะครับประมาณ94กิโลแคลอรี่นะโซเดียมน้ำปลา1ช้อนโต๊ะก็ประมาณ 1,300 มิลลิกรัมปูม้าดอง1ขีดประมาณ160กิโลแคลอรี่นะครับแต่โซเดียมเยอะใช่ไหมขึ้นมาอีก763มิลลิกรัมต่อ1ขีดรวมแล้วส้มตำปูม้าแคลอรี่น้อยนะ254กิโลแคลอรี่แต่โซเดียมอาจจะเกินนิดนึงประมาณ 2,086 มิลลิกรัมก็ถือว่าใช้ได้นะครับไปต่อครับส้มตำปูปลาร้านะส้มตำปูปลาร้าครับใช้ปูเค็มเนี่ยเป็นปูดองส่วนผสมเนี่ยก็คือน้ำปลาแล้วก็เกลือแล้วก็น้ำตาลนะครับตัวฐานส้มตำมะละกอเนี่ยประมาณ94กิโลแคลอรี่โซเดียมจากน้ำปลา1ช้อนโต๊ะประมาณ 1,323 มิลลิกรัมปูเค็ม 0.5 ถ้วยตวงนะครับก็คือประมาณ125กรัมก็คือครึ่งถ้วยตวงเนี่ยก็จะบวกเพิ่มไป100กิโลแคลอรี่นะครับ
แล้วก็ได้โซเดียมมาอีก298มิลลิกรัมน้ำปลาร้าเนี่ยเป็นของที่ดีแต่โซเดียมเยอะนะครับถ้าใครเป็นผู้ประกอบการเนาะทำน้ำปลาร้าแบบโซเดียมต่ำนะครับหรือทำน้ำปลาแบบโลโซเดียมเดี๋ยวนี้หมอเห็นแล้วมีน้ำปลาแบบเกลือน้อยโซเดียมน้อยเนี่ยก็จะช่วยนะครับประชาชนได้เยอะน้ำปลาร้าครับไปดูกันถ้าน้ำปลาร้า1ช้อนโต๊ะจะมีโซเดียมหรือเกลือเนี่ย623มิลลิกรัมนี่1ช้อนโต๊ะแต่ปกติเท่าที่ไปสืบมาเนี่ยส้มตำปูปลาร้าเนี่ยจะใส่ประมาณ2ช้อนโต๊ะหรือ3ช้อนโต๊ะนะถ้าใส่ไป2ช้อนโต๊ะตัวโซเดียมก็ขึ้นมาเป็น 1,200 ถ้าใส่ไป3ช้อนโต๊ะเพิ่มไปเป็น 1,800 โอ้โหถ้าโดนน้ำปลาร้า3ช้อนโต๊ะนี่เกินโควต้าไปไกลนะครับเพราะฉะนั้นส้มตำปูปลาร้าครับโดยรวมเนี่ยมีแคลอรี่น้อยนะประมาณ203กิโลแคลอรี่ต่อ1จานเท่านั้นเองนะครับแต่ถ้าใส่โซเดียมเยอะเนี่ยเช่นใส่น้ำปลาร้า 2-3 ช้อนโต๊ะเนี่ยโซเดียมอาจจะขึ้นไปถึง 3,000 ถึง 4,000 มิลลิกรัมอันนี้ขึ้นอยู่กับปลาร้าเพราะว่าปูเค็มก็เค็มแล้วนะครับน้ำปลาร้าก็ใส่น้อยหน่อยนะหรือว่าถ้าเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านเวลาหมักก็อาจจะต้องใส่ให้น้อยหน่อยนะครับก็คือให้โซเดียมน้อยลงหรือเราใส่น้อยลงตัวต่อไปนะครับส้มตำมังสวิรัติเป็นยังไงส้มตำมังสวิรัติก็คือไม่ใส่กุ้งแห้งอะไรแบบนี้นะครับส้มตำฐานนะครับมะละกอบวกแครอทบวกมะเขือเทศบวกที่หมอบอกเนี่ย 1.5 ถ้วยตวงนะก็ประมาณ42กิโลแคลอรี่นะครับมีแป้งอยู่3กรัมมีโปรตีนอยู่4กรัมมีโซเดียมอยู่13มิลลิกรัมนะครับเติมน้ำตาลปี๊บเข้าไป 1.5 ช้อนโต๊ะนะก็ประมาณ52กิโลแคลอรี่ใส่น้ำปลาไปนะก็ประมาณ 1,300 มิลลิกรัมของโซเดียมนะครับถั่วลิสงอีกประมาณสัก2ช้อนโต๊ะก็ประมาณ120กิโลแคลอรี่ก็ถือว่าเป็นอาหารสุขภาพนะครับ1จานของส้มตำมังสวิรัติเนี่ยก็จะมีแคลอรี่ประมาณ214กิโลแคลอรี่นะครับแต่ถ้าไม่ใส่ถั่วลิสงนะครับแคลอรี่ก็จะลดลงมาเหลือแค่94กิโลแคลอรี่ต่อจานเท่านั้นเองนะครับไปต่อครับตำซั่วปลาร้านะครับตำซั่วปลาร้าก็จะได้แหล่งคาร์โบไฮเดรตนะครับหรือแป้งนะจากขนมจีนนะครับขนมจีนเนี่ยจริงๆเนี่ยมีแคลอรี่ต่ำอันนี้ให้1จับใหญ่เลยนะ1จับใหญ่เนี่ยประมาณ1ขีดนะครับมีแคลอรี่ประมาณ105กิโลแคลอรี่นะครับมีคาร์โบไฮเดรตประมาณ24กรัมส้มตำที่เป็นฐานนะครับตัวเนื้อมะละกอเนี่ยประมาณ94กิโลแคลอรี่ถ้าใครใส่ปลาร้าลงไปใช่ไหมเอา1ช้อนโต๊ะพอหมอแอมแนะนำไม่งั้นโซเดียมเยอะเกินนะครับน้ำปลาร้า1ช้อนโต๊ะก็ได้โซเดียม623มิลลิกรัมฉะนั้นนะครับตำซั่วปลาร้านะครับก็คือใส่ขนมจีนใช่ไหมมีแคลอรี่เนี่ย208กิโลแคลอรี่นะครับก็ถือว่าไม่เยอะเลยนะกินลดน้ำหนักได้นะครับแล้วก็โซเดียมเนี่ย 2,600 มิลลิกรัมคือถ้าเรากินส้มตำเนี่ยมีน้ำปลาอยู่แล้วเนี่ยพอไปเจอน้ำปลาร้าด้วยเนี่ยโซเดียมมักจะเกินหรืออาจจะแนะนำให้ใส่อย่างใดอย่างหนึ่งถ้ามีน้ำปลาร้าแล้วก็ไม่ต้องใส่น้ำปลาหรือถ้ามีน้ำปลาร้าน้ำปลาต้องน้อยหน่อยนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับที่เอามาฝากกันวันนี้ก็คือตำถั่วฝักยาวนะตำถั่วฝักยาวเนี่ยเราไปเริ่มนับจากถั่วฝักยาว1ขีดนะครับบวกมะเขือเทศบวกแครอทบวกพริกขี้หนูก็จะมีแคลอรี่ประมาณ48กิโลแคลอรี่นะครับน้ำตาลปี๊บ 1.5 ช้อนโต๊ะก็มีแคลอรี่มาอีก78กิโลแคลอรี่นะครับน้ำปลา1ช้อนโต๊ะไดโซเดียมมาอีก 1,300 กุ้งแห้ง1ช้อนโต๊ะไดโซเดียมมาอีก300นะครับน้ำปลา1ช้อนโต๊ะได้โซเดียมมาอีก600กว่าแสดงว่าตำถั่วฝักยาวเนี่ยแคลอรี่เนี่ยต่ำนะครับแคลอรี่รวมเนี่ยแค่139กิโลแคลอรี่ถือว่ากินลดน้ำหนักได้เลยแต่ถ้าใครใส่น้ำปลาเยอะนะครับหรือใส่น้ำปลาเยอะโซเดียมก็จะเกินนะครับถ้าตามสูตรที่หมอบอกมาคือน้ำปลา1ช้อนโต๊ะกุ้งแห้ง1ช้อนโต๊ะน้ำปลา1ช้อนโต๊ะโซเดียมก็จะเท่ากับ 2,239 มิลลิกรัมซึ่งก็เกินเกณฑ์ต่อวันนะครับนั่นแหละครับวันนี้นะครับถือว่าเป็นข้อมูลสนุกนะครับที่หมอกับทีมงานเนี่ยอยากจะนำนะครับของใกล้ตัวเราเนี่ยมาใส่ความรู้ทางด้านสุขภาพไม่อยากจะให้เรื่องการแพทย์เนี่ยเป็นเรื่องที่น่าเบื่อนะครับหรือว่าเปิดมาแล้วแบบแม่ไปฟังอย่างอื่นดีกว่านะคุณหมอแอมมาอีกแล้วหมอเลยอยากจะให้นะครับความรู้นะครับแล้วก็ความบันเทิงเนี่ยไปด้วยกันนะครับเพื่อร่วมสร้างสังคมสุขภาพดีไปด้วยกันอย่างที่หมอพูดมาในทุกตอนนะครับวันนี้ก็เลยหยิบจับอาหารที่อยู่ใกล้ตัวเนี่ยมาใส่ประโยชน์นะครับมาใส่
ความรู้นะครับนะวันนี้เราก็เลยได้ความรู้กันเยอะนะครับว่าส้มตำเนี่ยนะมีหลายๆอย่างที่ดีบำรุงสุขภาพนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับในของดีเนี่ยก็จะมีของเสียขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยบาลานซ์นะครับหรือสมดุลความเหมาะสมอย่างไรเนาะถ้าเราจะทานส้มตำซะแล้วมีประโยชน์มากมายเบาเค็มลงหน่อยเบาน้ำปลาลงหน่อยเบาน้ำปลาร้าลงหน่อยดูแลถั่วลิสงด้วยให้สดสะอาดปลอดภัยนะครับแค่นี้แหละครับก็คือที่มานะครับหรือเคล็ดลับนะครับในการที่เราจะดูแลสุขภาพเราได้นะครับวันนี้ครับพอสมควรแก่เวลานะครับหมอมีความดีใจเป็นอย่างมากที่ได้กลับมาเล่าให้มิตรรักแฟนคลับทุกท่านเนี่ยฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับคาดว่าจะได้เจอกันอีกในไม่ช้านะครับวันนี้นะครับก็ขอลาไปก่อนขอให้ทุกท่านนะครับสุขภาพดีปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับกินเพื่ออยู่นะครับกินให้เป็นยาเราจะได้ไม่ต้องมาป่วยแล้วทานยาแทนอาหารนะครับจงกินอาหารให้เป็นยากันนะครับร่วมสร้างสังคมสุขภาพดีไปด้วยกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ